ในโลกยุคปัจจุบันเรากำลังอยู่ในสังคมที่เต็มไปด้วยความเร่งรีบการแข่งขันและข้อมูลข่าวสารที่หลั่งไหลเข้ามาแทบตลอดเวลาหลายคนต้องเผชิญกับความคาดหวังจากหน้าที่การงานครอบครัวเศรษฐกิจหรือแม้แต่แรงกดดันจากสื่อสังคมออนไลน์จนทำให้จิตใจเหนื่อยล้าวุ่นวายและรู้สึกเหมือนไม่มีที่พักพิงทางใจพระพุทธเจ้าทรงสอนว่าความทุกข์ที่เกิดขึ้นในชีวิตไม่ได้เกิดจากโลกภายนอกเพียงอย่างเดียวแต่เกิดจากจิตใจที่เข้าไปยึดติดกับสิ่งเหล่านั้นหากเราสามารถฝึกจิตใจให้มั่นคงและสงบได้ต่อให้โลกภายนอกจะเปลี่ยนแปลงรวดเร็วเพียงใดเราก็ยังสามารถดำรงชีวิตได้อย่างสมดุลและงอกงามวันนี้เราจะมาทำความเข้าใจวิธีบ่มเพาะความสงบภายในตามหลักคำสอนของพระพุทธเจ้าอย่างง่ายๆที่สามารถนำไปใช้ได้จริงในชีวิตประจำวัน 1. เข้าใจธรรมชาติของโลกว่าทุกสิ่งไม่หยุดนิ่งพระพุทธเจ้าทรงสอนเรื่องอนิจจังหรือความไม่เที่ยงทุกสิ่งในโลกนี้ล้วนเปลี่ยนแปลงอยู่เสมอไม่ว่าจะเป็นสถานการณ์เศรษฐกิจเทคโนโลยีความสัมพันธ์หรือแม้แต่ความรู้สึกของเราเองแรงกดดันในสังคมยุคใหม่มักเกิดจากความพยายามทำให้สิ่งต่างๆคงที่เช่นอยากให้หน้าที่การงานมั่นคงตลอดไปอยากให้คนอื่นยอมรับเราเสมอหรืออยากให้ชีวิตไม่มีปัญหาเลยแต่เมื่อโลกไม่เคยหยุดเปลี่ยนความคาดหวังที่อยากให้ทุกอย่างเป็นไปตามใจจึงกลายเป็นต้นเหตุของความเครียดและความทุกข์หากเราเริ่มมองโลกตามความจริงว่าการเปลี่ยนแปลงเป็นเรื่องธรรมดาจิตใจจะค่อยๆคลายความกังวลและเปิดพื้นที่ให้ความสงบเกิดขึ้นเหมือนกับการยืนดูแม่น้ำไหลหากเราเข้าใจว่าน้ำต้องไหลไปเราจะไม่ทุกข์กับการที่น้ำไม่หยุดอยู่ที่เดิม 2. ฝึกสติรู้เท่าทันใจตนเองพระพุทธเจ้าทรงเน้นว่าสติคือเครื่องมือสำคัญในการพัฒนาจิตใจเพราะแรงกดดันส่วนใหญ่ไม่ได้เกิดจากเหตุการณ์แต่เกิดจากความคิดและอารมณ์ที่เราสร้างขึ้นภายในเมื่อเกิดความเครียดลองหยุดสังเกตตนเองว่าตอนนี้เรากำลังคิดอะไรกำลังรู้สึกอย่างไรร่างกายกำลังตึงเครียดตรงไหนเพียงแค่รู้ตัวโดยไม่ตัดสินไม่ผลักไสและไม่ยึดติดจิตใจจะเริ่มสงบลงโดยธรรมชาติพระพุทธเจ้าเปรียบว่าจิตที่ไม่มีสติเปรียบเหมือนลิงที่กระโดดไปมาบนกิ่งไม้แต่เมื่อมีสติจิตจะเหมือนคนที่นั่งดูการเคลื่อนไหวของลิงอย่างสงบเราสามารถฝึกสติได้ง่ายๆเช่นรู้ลมหายใจเข้าออกรู้ตัวขณะเดินกินหรือทำงานรู้ทันอารมณ์เวลาถูกตำหนิหรือเผชิญความกดดันการฝึกเช่นนี้จะค่อยๆสร้างพื้นที่แห่งความสงบในใจแนวทางปฏิบัติที่เริ่มได้ทันทีลองฝึกง่ายๆวันละเล็กน้อยหยุดพักแล้วหายใจลึกๆวันละหลายครั้งสังเกตความคิดและอารมณ์โดยไม่ตัดสินลดการเปรียบเทียบตนเองกับผู้อื่นหาเวลาสงบอยู่กับตนเองวันละ 10-15 นาทีเตือนใจตนเองเสมอว่าทุกอย่างเปลี่ยนได้การฝึกเล็กๆเหล่านี้จะค่อยๆสร้างความมั่นคงทางใจในระยะยาวสรุปความสงบภายในไม่ได้เกิดจากการทำให้โลกหยุดหมุนแต่เกิดจากการฝึกใจให้เข้าใจความจริงของชีวิตมีสติรู้สึกตัวให้ได้บ่อยๆและดำเนินชีวิตอย่างสมดุล